ขึ้นไปโอ้โหมาใส่ไปเลยครับเอาผ้าใส่ให้หมดก่อนครับวันนี้นิกเกอร์มาซักผ้าเองเนาะครับโอ้โหขอเดดดี้ช่วยเติมน้ำยาไหมปิดฝาน้องจับฝาสิอ๋อเรียบร้อยว้าวยอดเยี่ยม